ตั้งแต่บทแรกๆเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่แปลกใจเลยที่ทำไมมหาตมะคานธีเนี่ยถึงถูกฆาตกรรมแต่เวลาเขาพูดหรือเขาเขียนเกี่ยวกับนักศึกษาเนี่ยเขาทำมันเพื่ออนาคตของอินเดียอะไรคือสิ่งที่อินเดียจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องมีคานธีตอบอย่างกว้างมากแล้วก็ค่อยๆอธิบายสิ่งที่อินเดียจำเป็นต้องมีเร่งด่วนเนี่ยก็คือความเข้าใจในศาสนาในลักษณะที่ถูกต้องอันเนี้ยสำคัญมากเป็นรากฐานพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มเดียวเนี่ยมันมีประโยชน์กับเราในหลายๆสถานะแล้วก็ข้ามการเวลาด้วยมันมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าถ้าเราไปเรียนที่อินเดียเนี่ยแล้วสามารถจบจากอินเดียได้ใช้ชีวิตอยู่ที่อินเดียได้เราสามารถ survive ได้ทั่วโลกนะครับแล้วพอมาอ่านหนังสือนะฮะเล่มนี้ย้อนกลับไปเนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นหนังสือที่ดีมากนะครับก็เลยหาซื้อไว้แล้วก็อ่าน สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเล่มโปรดค่ะในวันนี้นะคะเต้าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมาโนชอารีนะคะท่านเป็นอาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตะวันออกกลางโลกมุสลิมแล้วก็เป็นเกียรติกับเต้าอย่างมากๆนะคะที่จะได้ฟังความเห็นของท่านนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือเล่มโปรดที่ท่านได้เลือกมาเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะคะซึ่งในรายการของเรายังไม่มีท่านใดเนี่ยพูดถึงบุคคลสำคัญท่านนี้เลยนะคะท่านนั้นก็คือมหาตมะคานธีผู้ซึ่งอินเดียเรียกท่านว่าบาบูจีนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องของท่านมหาตมะคานธีแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องของอัตชีวประวัติของท่านหรือว่าชีวประวัติของท่านนะคะแต่จะเป็นเรื่องของหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือที่สำคัญแล้วก็โด่งดังมากๆนะคะเรื่องแด่นักศึกษาเรามาพบกับท่านอาจารย์กันค่ะท่านอาจารย์กลับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ท่านอาจารย์ค่ะทำไมท่านอาจารย์เลือกมหาตมะคันธีแด่นักศึกษานะคะซึ่งแปลโดยคุณกรุณาเรืองอุไรกุศลาไสยนะคะรวบรวมแล้วก็ถ่ายทอดนะคะเป็นภาษาไทยทำไมท่านอาจารย์เลือกเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มโปรดค่ะครับคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะจริงๆข้อเขียนนะครับของมหาตมะคานธีเนี่ยในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับท่านก็เขียนอะไรไว้เยอะแยะมากมายนะครับกระจัดกระจายกันไปแต่ว่ามันจะมีวารสารรายสัปดาห์อยู่วารสารชื่อหนึ่งนะครับเรียกว่าฮาริจานนะครับแปลว่ายังอินเดียนะฮะคนรุ่นใหม่ของอินเดียนะครับซึ่งท่านก็จะเขียนลงเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทีนี้ท่านก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องเยาวชนเนี่ยเป็นพิเศษเลยนะฮะแล้วก็มีการรวบรวมเอาข้อเขียนของท่านเนี่ยเกี่ยวกับเยาวชนเนี่ยนะมารวมเป็นเล่มนะครับในอินเดียก็จะมีนะครับแล้วก็มาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยก็มีแปลอย่างเล่มที่คุณแต้วถืออยู่นะครับซึ่งก็จะอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะฮะทีนี้ทำไมถึงเลือกเล่มนี้มาเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนที่อ่านหนังสือทุกแนวที่เรียกมาเล่มนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แนวที่ชอบอ่านด้วยนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันสำคัญในช่วงหนึ่งของชีวิตผมเนี่ยนะครับก็เคยเป็นนักศึกษาใช่ไหมฮะแล้วก็มีโอกาสไปใช้ชีวิตศึกษาอยู่ที่ประเทศอินเดียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เห็นว่ามันมีประโยชน์มากกับนักศึกษานะฮะพอมาเป็นอาจารย์เนี่ยหนังสือเล่มนี้นะครับมันก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นประโยชน์มากสำหรับการเป็นอาจารย์ที่ดีนะครับที่แล้วมหาวิทยาลัยใช่ซึ่งเราฮะ ต้องปฏิสัมพันธ์กับนักศึกษาตลอดเวลาใช่ครับแล้วพอมาเป็นพ่อเนี่ยนะฮะเป็นคุณพ่อเนี่ยเล่มนี้ก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มเดียวเนี่ยมันมีประโยชน์กับเราในหลายๆสถานะแล้วก็ข้ามการเวลาด้วยนะฮะซึ่งค่ะเดี๋ยวเราคงได้ได้เล่าให้ฟังกันเล่าให้ฟังนะฮะค่ะนี่เหตุผลประการที่1นะฮะประการที่2เนี่ยเราทราบกันดีนะฮะเกี่ยวกับประวัติของมหาตมะคานธีนะครับซึ่งน่าสนใจมาก เวลาพูดถึงมหาตมะคานธีเนี่ยคนก็จะนึกถึงสันติภาพสันติวิธีอหิงสาอหิงสาการไม่ใช้ความรุนแรงการต่อสู้ด้วยความจริงใช่ไหมฮะแต่ว่ามันน่าสนใจตรงที่ผมไปสะดุดตรงที่ว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นนักต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่นะฮะเป็นชาวอินเดียคนอินเดียตัวเล็กๆในประเทศใหญ่ที่ถูกยึดครองโดยต่างชาติโดยอังกฤษ ซึ่งอังกฤษเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดินแดนที่พระอาทิตย์ไม่ตกดินไม่ตกดินเพราะว่าเอ่อ
ไปเป็นเมืองขึ้นตลอด มี เอา เมื อา อง ณา ขึ้ นิ น คม เนี่ย เยอะมาก ตั้งแต่ ค่ะ ตะวันออกยันตะวันตก ค่ะ ถูกไหมฮะดังนั้นมันเป็นเรื่องราวของการต่อสู้ของผู้ชายคนหนึ่งที่ธรรมดามากกับมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในสมัย ระ นั้ ดั น บโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาพูดอะไรเวลาเขาเขียนอะไรเนี่ยนะฮะมันจึงน่าสนใจ แล้วเราไปเรียนอินเดียตอนเด็กเนี่ยเราเห็นเลยว่าคนอินเดียเนี่ยเรียนเก่งมาก เด็กอินเดียตั้งใจเรียนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเข้าใจนะครับเด็กอินเดียสังคมอินเดียนะครับแล้วจะเป็นนักเรียนในอินเดียได้เนี่ยผมคิดว่าเล่มเนี้ยผมต้องอ่านนะครับผมก็เลยอ่านเกี่ยวกับบทความอะไรต่างๆของคานทีมาโดยตลอด ตอนนั้นอาจารย์เจอเล่มนี้ได้ที่ไหนคะ ครับผมเตรียมตัวที่จะไปเรียน ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ที่ คะ อินเดียผมไปตั้งแต่อายุ17-18นะฮะ ค่ะ แล้วไปอินเดียเนี่ยก็น้อยคนนะฮะที่จะไปในตอนนั้นส่วนใหญ่ก็จะไปยุโรปบ้างอะไรบ้าง ทำไมคุณพ่อคุณแม่ นะครับ ส่งอาจารย์ไป สัง อิน ค เดี ม ย รอบตัวผมเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีใครไปมากนักนะแต่ว่าที่ไปอินเดียเนี่ยนะครับผู้ใหญ่เขาก็มองแล้วว่าหนึ่งค่าใช้จ่ายมันถูกสองคือมันมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าถ้าเราไปเรียนที่อินเดียเนี่ยแล้วสามารถจบจาก Survive อินเดียได้ใช้ชีวิตอยู่ที่อินเดียได้เราสามารถ survive ได้ทั่วโลกนะฮะแล้วผมพอจบกลับมาเนี่ยเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าใบปริญญาเนี่ยมันสำคัญกับเรามากแต่เรากลับรู้สึกว่าไอ้หน้าพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าของเราที่เราอยู่อินเดียมากี่ปีเนี่ยอันเนี้ยคือคุณค่าที่แท้จริงเพราะว่าตลอดนะฮะช่วงเวลาเกือบ10 ปีเนี่ยเราได้เรียนรู้ผู้คนในทุกชนชั้นวรรณะเราได้รู้วิธีคิดวัฒนธรรมที่แตกต่างเราได้เข้าใจอะไรที่มันเป็นมุมมองที่ลึกซึ้งที่เรามองข้ามผมจึงมองว่าประสบการณ์ที่ได้จากอินเดียเนี่ยนะฮะมันจึงมีค่ามากกว่าปริญญานะครับแล้วพอมาอ่านหนังสือนะฮะเล่มนี้ย้อนกลับไปเนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นหนังสือที่ดีมากนะครับก็เลยหาซื้อไว้แล้วก็อ่าน อ่านครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ รู้สึกผมตั้งแต่บทแรกๆเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่แปลกใจเลยที่ทำไมมหาตมะคานธีเนี่ยถึงถูกฆาตกรรมคือตอนนั้นเนี่ยความขัดแย้งอินเดียปากีสถานรวมทั้งความขัดแย้งระหว่างฮินดูกับมุสลิมเนี่ยมันรุนแรงมากคือมันรุนแรงในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาเดิมทีเขาเกลียดกันหรือเขาเครียดแค้นกันนะเขาค่อนข้างรักกันแล้วเขาสามัคคีกันด้วยในการต่อต้านอังกฤษนะครับแต่ว่ามันถูกปลุกเร้าโดยการเมืองนะครับในช่วงนั้นให้มีปัญหากันที่บอกว่าอ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเฮ้ยโอ้โหคานธีเนี่ยเป็นคนที่อบอ้อมนะฮะอารีแล้วก็โอบรับความหลากหลายแล้วไม่ต้องการเห็นความขัดแย้งระหว่างฮินดูกับมุสลิมนะครับแม้กระทั่งอาลีจินนะซึ่งแยกตัวออกไปเป็นปากีสถานเนี่ยนะฮะก็เป็นเพื่อนสนิทท้ายที่สุดต้องมามีปัญหากันนะเพราะฉะนั้นคานธีก็จะพยายามที่จะสมานฉันท์นะครับในช่วงที่อินเดียประกาศเอกราชเนี่ยนะครับปรากฏว่าคานธีไม่ได้ร่วมอยู่ในพิธีเฉลิมฉลองนะฮะแต่ว่าไปอยู่ที่เมืองอื่นนะครับเพื่อที่จะคลี่คลายความขัดแย้งระหว่างฮินดูกับมุสลิมในช่วงนั้นด้วยความที่บทแรกๆมันพูดถึงการที่คานธีมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมยอมรับทุกศาสนานะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจึงทำให้คนที่มีแนวคิดชาตินิยมสุดโต่งไม่พอใจเขาอย่างมากและมองว่าถ้าคานธีอยู่เนี่ยมันจะทำให้ปากีสถานกับอินเดียเนี่ยหรือฮินดูกับมุสลิมเนี่ยอาจจะกลับมาคืนดีกันก็ได้จึงนำไปสู่การสังหารคานธีคือผมมองว่าคานธีเนี่ยนะฮะสิ่งที่เขาต่อสู้ในตอนนั้นเนี่ยนะก็คือการเรียกร้องเอกราชเป็นการต่อสู้เพื่อปัจจุบันแต่เวลาเขาพูดหรือเขาเขียนเกี่ยวกับนักศึกษาเนี่ยเขาทำมันเพื่ออนาคตของอินเดียเพราะเขามองว่านักศึกษาเนี่ยคืออนาคตที่สำคัญของอินเดียแม้กระทั่งในกระบวนการต่อสู้เรียกร้องเอกราชที่ออกไปประท้วงนะครับสันติวิธีอะไรต่างๆเนี่ยคานธีก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้นักศึกษาเนี่ยมาร่วม
เพราะคานธีมองว่านักศึกษาควรที่จะอยู่ในสถาบันการศึกษาเรียนรู้ให้มากที่สุดนะครับอย่าออกมาเพราะฉะนั้นเขาต้องการเก็บนักศึกษาไว้สำหรับอนาคตของชาติแล้วท่านก็พูดว่าถ้าออกมาได้ต้องเป็นการรณรงค์แบบอหิงสาใช่ครับใช่ไหมคะคืออะไรคะอาจารย์คือการต่อสู้โดยไม่ใช้ความรุนแรงและการไม่ให้ความร่วมมือกับอังกฤษนะฮะในทุกรูปแบบนะครับเขาเชื่อว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยมันจะมีพลังที่จะเอาชนะอังกฤษได้นะถ้าสมมุติว่าคนอินเดียเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวจะมีพลังมากดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าคานธีพยายามจะสลายความแตกต่างทางชนชั้นในอินเดียซึ่งมีสูงมากใช่ซึ่งมีสูงมากเขาบอกว่ามันไม่มีครับชนชั้นวรรณะในศาสนาฮินดูใช่ในเล่มมันนี้มาแบ่งกันทีเองว่าจริงๆท่านไม่เห็นด้วยเลยกับเรื่องของชนชั้นวรรณะเรื่องของการจับเด็กหญิงแต่งงานตั้งแต่ตอนเด็กๆเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้นมาเองคานธีจะให้ความสำคัญกับเรื่องของศาสนาและศีลธรรมมากและไม่ใช่เฉพาะศาสนาฮินดูแต่ว่าทุกศาสนาของประชากรในอินเดียมีคนมาถามเขาว่าอะไรคือสิ่งที่อินเดียจำเป็นต้องเร่งด่วนนะครับที่จะต้องมีขั้นที่ตอบอย่างกว้างมากแล้วก็ค่อยๆอธิบายสิ่งที่อินเดียจำเป็นต้องมีเร่งด่วนเนี่ยก็คือความเข้าใจในศาสนาในลักษณะที่ถูกต้องอันนี้สำคัญมากเป็นรากฐานพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์เนี่ยมันตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวตลอดกาลหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลากลัวนู่นกลัวนี่กลัวอำนาจทางการเมืองนะครับเสร็จแล้วด้วยความกลัวเนี่ยมันจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆที่ไม่ดีต่อทั้งตัวเขาเองสังคมประเทศชาติเช่นการโกหกการคอร์รัปชันนะครับการทำเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยหรือการยอมรับในอำนาจที่ไม่ชอบธรรมเขาบอกว่าเนี่ยเราอยู่ภายใต้ความกลัวมาตลอดดังนั้นต้องหลุดพ้นให้ได้ไปสู่ความไม่กลัวนะแล้วความไม่กลัวเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเขาเนี่ยเข้าใจในศาสนาแล้วก็กลัวในพระเจ้าถ้ากลัวพระเจ้าแล้วเนี่ยจะไม่กลัวอย่างอื่นนะนี่คือสิ่งที่คานธีบอกเพราะฉะนั้นคานธีก็เลยโยงเรื่องของศาสนามาสู่เรื่องของการศึกษานะครับว่านักศึกษาที่ดีเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าใจในศาสนาของตัวเองอย่างท่องแท้ได้ค่ะแล้วจริงๆความเชื่อเป็นหลักหนึ่งสำคัญมากๆนะคะในการสร้างกำลังใจในเล่มนี้ท่านพูดว่าคนที่ขาดกำลังใจคือคนที่แพ้ตั้งแต่เริ่มต้นกำลังใจเป็นสิ่งที่ฝึกตนเองให้มีได้ขอแค่ให้ท่านต้องมีความอดทนในการฝึกเท่านั้นถ้าอาจารย์เห็นด้วยอย่างไรคะครับอันนี้เห็นด้วยมากเลยฮะและผมคิดว่าสำคัญนะครับคือคานธีนะครับเราเอาหนังสือเล่มนี้นะฮะสอนได้ดีมากเขาบอกว่านอกจากเราจะต้องรู้ศาสนาของเราแล้วเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้และเข้าใจศาสนาของเพื่อนด้วยของคนอื่นด้วยเพื่อการอยู่ร่วมกันแล้วเขาบอกเลยว่าการที่เราเนี่ยจะชื่นชมคำสอนของศาสนาอื่นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเรากำลังบอกว่าคำสอนของศาสนาเราไม่ดีนะฮะแต่มันแสดงถึงความใจกว้างแล้วตรงเนี้ยมันจะทำให้อยู่กันได้โดยสันตินะซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นหลักคิดที่ดีมากนะครับแล้วถ้าเราไปดูสังคมอินเดียที่มีความหลากหลายเยอะมากเนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าเขาอยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจกันมากเลยนะว่าเฮ้ยคุณคิดยังไงอีกฝ่ายหนึ่งมีพิธีกรรมพิธีการแบบนี้ถึงเทศกาลนะครับเขาจะทำแบบนี้เราจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมแบบเขาเข้าใจกันดีมากแต่ว่าปัญหาที่เรามักจะได้ยินว่าเฮ้ยมันมีปัญหาทะเลาะกันนะครับขัดแย้งกันฮินดูมุสลิมเนี่ยจากประสบการณ์ผมว่ามันถูกปลุกเร้าโดยการเมืองและกลุ่มผลประโยชน์ในแต่ละพื้นที่นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คานธีเนี่ยกังวลมากนะครับแล้วน่าสนใจว่าสิ่งที่เขากังวลเนี่ยปรากฏว่ามันกลายเป็นปัญหาในเวลาต่อมาระหว่างฮินดูมุสลิมอินเดียปากีสถานแล้วลากยาวมาจนถึงวันนี้เลยใช่ค่ะคือหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือปรัชญานะฮะที่เน้นว่าเราศึกษาไปเนี่ยเพื่ออะไรเราเรียนหนังสือไปเพื่ออะไรนะฮะคานธีไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของใบปริญญามี
คำพูดหนึ่งที่ของคานธีที่ผมชอบมากเขาบอกว่าทุกคนที่เกิดมาเนี่ยต้องการประสบความสำเร็จทั้งหมดแหละแต่สิ่งที่มันทำให้แต่ละคนประสบความสำเร็จไม่เท่ากันเนี่ยมันคือการขาดโอกาสทางความคิดทีนี้เขามองว่าการที่นักเรียนเรียนหนังสือครูบาอาจารย์สอนหนังสืออย่างเดียวเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้เน้นเรื่องศีลธรรมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้มีปัญหาเรื่องสติปัญญาสติเขาเรียกอะไรนะครับวิปลาสแล้วก็ไม่ปกติจิตอย่างเนี้ยปัญญาอาจจะดีใช่ฮะปัญญาอาจจะเก่งแต่ปรากฏว่าปัญหาทางจิตแต่สิ่งที่เขาเน้นคือว่าเราเรียนไปเนี่ยมันต้องเกิดประโยชน์กับตัวเราและเกิดประโยชน์กับประเทศนะครับแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ปูพื้นฐานให้เขาในเรื่องของศีลธรรมเรื่องของศาสนานะฮะอันนี้คือการพัฒนาประเทศในระยะยาวที่จะต้องเดินควบคู่กันไปแต่เรามาดูสังคมสมัยใหม่เนี่ยเราจะไม่ค่อยเน้นเรื่องศีลธรรมเรื่องศาสนานะครับแต่เราจะเน้นผลการเรียนความเก่งความอะไรต่างๆอันนี้คือปัญหานะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่คุณแต้วว่าเนี่ยนะครับในประโยคตรงนี้เนี่ยเห็นด้วยกับเขา 100% เลยว่าเรื่องพื้นฐานทางด้านศาสนาจิตสำนึกพวกเนี้ยมันต้องมีนะครับควบคู่ไปกับการศึกษานะคะก็คือประมาณนั้นมีอยู่บทหนึ่งค่ะท่านบอกว่าในชีวิตปัจจุบันความเป็นทาสมีอยู่2ชนิดคือ1ความเป็นทาสของอำนาจที่มาจากภายนอกและ2ความเป็นทาสของกิเลสตัณหาของตนเองความรู้อันจะนำไปสู่อุดมการณ์ดังกล่าวนี้เท่านั้นจึงจะเป็นความรู้ที่แท้จริงคือท่านให้ฝึกหัดอบรมทุกชนิดทั้งทางด้านของปัญญาแล้วก็จิตใจถ้าอาจารย์เรื่องของความเป็นทาสทำไมท่านพูดเรื่องความเป็นทาสของด้านนอกและภายในคะอันนี้ลึกซึ้งมากครับกรณีของคานธีเนี่ยมันมีหลายเหตุการณ์แล้วคานธีเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เวลาเขาเขียนอะไรเนี่ยเขาทำเป็นตัวอย่างแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นจริงๆอย่างเช่นการอดอาหารมาจากคานธีใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่การอดอาหารเพื่อในเชิงอะไรนะฮะหลักคำสอนทางศาสนาอะไรแบบนั้นนะฮะครั้งแรกที่เขาอดอาหารเนี่ยมาจากการที่เขารู้สึกว่าทำผิดแล้วเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาทำผิดเขาก็เลยอดอาหารเพื่อเป็นการลงโทษตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพื่อไม่ยอมแบบเป็นทาสตัวเองเป็นทาสตัวเองหมายความว่าตามอารมณ์ไฟต่ำเฮ้ยทำผิดก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรไม่มีใครรู้แต่เขาพยายามจะสู้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับหรือมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับอันนี้ก็พูดถึงเรื่องราวของลึกๆภายในจิตใจของตัวเองนะครับกรณีที่ทหารอังกฤษเนี่ยได้สังหารชาวอินเดียนะเหตุการณ์ที่อมริสาปี1919ด้วยการกราดยิงแบบเป็น10นาทีทหารหลายคนกราดยิงชาวอินเดียเสียชีวิตไป300กว่าศพนะครับตอนนั้นคนอินเดียเนี่ยเครียดแค้นอังกฤษมากแล้วต้องการที่จะทำสงครามฆ่าคนอังกฤษให้หมดในอินเดียเลยเพราะแค้นมากแต่คานธีบอกว่าอย่าทำเราเนี่ยต้องการที่จะปลดปล่อยนะครับต้องได้รับการปลดปล่อยเช่นเดียวกับพวกทหารพวกนั้นแหละที่เขาก็ต้องการการปลดปล่อยเขาบอกว่าเราต้องยกย่องคนที่กล้าหาญที่ถูกเสียชีวิตด้วยการให้อภัยวิธีนี้แหละคือวิธีที่ทำให้อังกฤษรู้ว่าเราเนี่ยเอาชนะความเกลียดชังได้และเขาเป็นเพื่อนกับเราเขาไม่ใช่ศัตรูสิ่งที่เราต้องการเอาชนะก็คือเอาชนะความเกลียดชังเอาชนะความเกลียดชังก็คือการเอาชนะตัวเองจิตใจตัวเองเอาชนะตัณหาความโกรธใช่ครับอันนี้เขาบอกว่าอำนาจมันมี2ประเภทอำนาจที่อยู่ข้างนอกอำนาจที่อยู่ข้างนอกให้รับมือด้วยสันติวิธีใช่ไหมครับไม่ใช้ความรุนแรงแต่อำนาจที่อยู่ข้างในเราต้องไม่ตกเป็นทาสมันของอำนาจด้วยการหักห้ามใจเรื่องของความแค้นความโกรธความโมโหและการให้อภัยแล้วก็ให้อภัยตอบแทนคานธีบอกว่าการให้อภัยมันเป็นลักษณะของคนที่เข้มแข็งแต่ไอ้คนที่ใช้ความรุนแรงคนที่ตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยนะครับคนพวกนี้ไม่ได้ผิดหรอกในบางครั้งเนี่ยแต่ว่าถือว่าเป็นคนที่อ่อนแอเพราะไม่สามารถเอาชนะใจตัวเองได้ถ้าเกิดท่านอาจารย์มาในรายการเราวันนี้แล้วต้องไม่ถามคำถามนี้น่าจะโดนคุณผู้ชมหลายๆท่านงอนได้
ถ้าอาจารย์ขาเขาเรียนถามเรื่อง geopolitics ณปัจจุบันจะไปยังไงต่อคะเนี่ยอย่างเช่นกรณีของอิหร่านณปัจจุบันก็โอ้โหสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะถ้ามองไปในอนาคตนะครับอนาคตอันใกล้หมายถึงว่า2 ปี 3 ปี 5 ปีเนี่ยนะไปที่ไหนผมก็มักจะพูดให้ท่านผู้ชมเนี่ยสบายใจก่อนได้เลยนะครับว่าความขัดแย้งและสงครามในตะวันออกกลางสงครามใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นะสบายใจได้เลยสบายใจว่าเกิดขึ้นแน่แปลว่าอะไรคะอาจารย์ เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันจะปริแตกมันสะสมมายาวนานแล้วที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยว่ามันรุนแรงมันหาทางลงไม่ได้เนี่ยมันเป็นการมาบรรจบกันระหว่างปัญหาที่เป็นปัญหารากเหง้าของตะวันออกกลางคือในตัวตะวันออกกลางในภูมิภาคเขาเองที่มันมีปัญหามาประมาณ 70-80 ปีแล้วนั่นก็คือปัญหาของการตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นมาปัญหาปาเลสไตน์นะครับอันเนี้ยคือปัญหารากเหง้าเราต้องเข้าใจก่อนส่วนปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่มันมาบรรจบกันแล้วมันสัมพันธ์กันคือปัญหาโครงสร้างใหญ่ของตะวันออกกลางโครงสร้างอำนาจสหรัฐอเมริกาเองก็เสื่อมอำนาจในตะวันออกกลางอิสราเอลเองก็ถูกท้าทายมากขึ้นอิหร่านเองก็ผงาดขึ้นมานะครับประกอบกับกลุ่มประเทศอาหรับที่เคยทะเลาะกันก็ไม่ทะเลาะกันแล้วก็มาจับมือกับอิหร่านอีกนะครับแล้วก็จะคล้ายๆกับมาช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์มองประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักเพราะฉะนั้นโครงสร้างอำนาจตรงนี้ถ้ามันเปลี่ยนทุกอย่างในตะวันออกกลางจะเปลี่ยนหมดเลยผลประโยชน์ทรัพยากรระเบียบใหม่ในภูมิภาคจะเปลี่ยนแล้วถ้าตะวันออกกลางเปลี่ยนเนี่ยโลกจะเปลี่ยนเพราะพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่สำคัญทางพลังงานและเป็นจุดยุทธศาสตร์ของการค้าขายที่สำคัญของโลกเราจึงเห็นว่ามหาอำนาจเนี่ยไม่ยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคตะวันออกกลางแล้วบ้านเราเนี่ยในมุมมองของอาจารย์นะคะสมมุติว่าก็งองแงงสมมุติสงครามใหญ่ยังไม่เกิดนะคะขอแบ่งเป็น2 scenario สงครามใหญ่ยังไม่เกิดก็อย่างเงี้ยพันตัวไปเปิดฮอร์มุซอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยบ้านเราจะได้รับผลกระทบยังไงกับอีกอันนึงก็คือ scenario ที่ปลายปีนี้เกิดแล้วถ้าอาจารย์มองว่าบ้านเราจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะคือจริงๆแล้วโลกที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยคือโลกที่เป็นประโยชน์กับเราหรือประเทศขนาดกลางอย่างมากเพราะมหาอำนาจเขากำลังชนกันอยู่ดังนั้นประเทศขนาดกลางเนี่ยจะได้ประโยชน์เนื้อหอมเขาต้องการดึงไปเป็นพวกแต่เราก็จะต้องไม่ไปแล้วเราก็เห็นว่าประเทศอย่างอินเดียตุรกีอินโดนีเซียเขาก็จะไม่ไปเพราะเขาจะมีอำนาจต่อรองและแสวงหาผลประโยชน์จากหลายๆฝ่ายไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่มันมีขั้วเดียวแล้วก็ต้องอิงอยู่กับฝ่ายเดียวเราทำอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับจริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์แต่เราต้องวางนโยบายของเราให้เป็นให้ถูกจะนำมาซึ่งประโยชน์มากมายเลยอันนี้ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลว่าจะมองว่าเป็นวิกฤตหรือเป็นโอกาสซึ่งหลายประเทศเขามองว่าเป็นโอกาสแต่ผมไม่แน่ใจว่าเรามองยังไงได้ประโยชน์แน่นอนถ้าเราเล่นเป็นอันที่สองถ้ามันเกิดสงครามใหญ่ซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะเกิดสงครามระหว่างมหาอำนาจหรือจีนสหรัฐรัสเซียอะไรพวกเนี้ยเพราะพวกนี้เนี่ยเขาเก่งเรื่องการเมืองจนชำนาญเขารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางเขาจะไม่เผชิญหน้ากันโดยตรงแต่เขาจะให้ตัวแสดงอื่นนะฮะตัวแทน proxy war เนี่ยซัดกันนะครับแล้วแนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออยู่ที่ตะวันออกกลางรัสเซียยูเครนเกิดไปแล้วก็ที่ไต้หวันนะฮะใช่ดังนั้นเขาจะมารุมมาตุ้มกันอยู่ 3-4 จุดพวกเนี้ยซึ่งเราจะได้รับลูกหลงในการที่เขาจะแข่งขันกันเขาก็คงจะไม่เอาเราไว้นะฮะเราก็จะต้องอยู่ในเกมของเขาด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องสร้างก็คือเราต้องมีตัวตนในเวทีโลกให้เขายอมรับให้เขาเกรงใจให้เขาเว้นประเทศไทยไว้นะครับไม่เข้ามาแตะไม่เข้ามาต้องเว้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ใช่ครับค่ะแต่ครั้งนี้ดูเขาจะไม่เว้นนะฮะต้องลุ้นต่อไปเขาจะพยายามถ้าเขามองว่าเราอ่อนแอเขาจะดึงเราไปเป็นพวกค่ะเพราะว่าถ้าเราอ่อนแอเนี่ยถ้าเราไม่ไปเป็นพวกเขาก็จะถูกอีกฝ่ายนึงดึงไปเป็นพวกฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ตอนนี้ก็ยื้อแต่ถ้าเราทำตัวให้มั่นคงเข้มแข็งให้เขาโอ้โหไอ้นี่มันไม่ไปอยู่ฝั่งไหนแน่อันเนี้ยเขาจะเว้นเราไว้อันที่หนึ่งทำให้มั่นคงมันเข้มแข็งนะอันที่สองเราต้องมีบทบาท
ที่เป็นที่ยอมรับบทบาทด้านอะไรฮะด้านมนุษยธรรมนะครับที่เราเป็นจุดแข็งนะเราต้องช่วยเหลือประเทศต่างๆที่เผชิญสงครามเรามีความมั่นคงทางอาหารเราจัดส่งอาหารให้กับพื้นที่ที่วิกฤตจากสงครามเรามีความเชี่ยวชาญด้านการแพทย์เวชภัณฑ์ต่างๆนะครับจัดส่งได้ผ่านสภากาชาดผ่านอะไรต่างๆเวลาเขาเห็นธงชาติไทยเขานึกแล้วเฮ้ยนี่คือหมอมาละอาหารมาละยามาละเพราะฉะนั้นการเดินทางการเดินเรือขนส่งสินค้าอะไรของไทยต้องได้รับการยกเว้นแล้วผมพูดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกประเทศจะทำได้นะต้องมีต้นทุนอะไรบางอย่างที่สะสมมาตลอดซึ่งไทยมีความเป็นมิตรไมตรีความเกรงใจความมั่นคงทางอาหารแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมครับพวกนี้เรามีหมดเลยดังนั้นเราต้องเอามาใช้เป็นจุดแข็งแล้วเอาไทยให้รอดในช่วงเวลาที่มรสุมมันแรงนะครับอย่างเนี้ยเราจะได้รับการยอมรับนะฮะคือมันมีข้อยกเว้นอยู่อย่างเช่นกรณีญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยนะฮะเป็นพันธมิตรที่สำคัญมากของสหรัฐอเมริกานะครับแต่ในบางช่วงเนี่ยที่อเมริกาคว่ำบาตรอิหร่านห้ามใครซื้อน้ำมันจากอิหร่านเนี่ยปรากฏว่าเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นดันได้สิทธิ์ในการซื้อน้ำมันจากอิหร่านในราคาถูกทำไมอเมริกาถึงยกเว้นให้2ประเทศนี้ทำไมเขาถึงได้รับการยกเว้นแล้วทำไมเราก็บอกว่าเราเป็นพันธมิตรอันนั้นเพื่อนสนิทอันนี้เพื่อนห่างๆเราก็บอกว่าเราเป็นมหามิตรอันนั้นเราพูดเองเราคิดเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีบทบาทให้ชัดและเราต้องหาข้อยกเว้นสำหรับประเทศไทยให้ได้และใช้ต้นทุนที่เรามีมาเนี่ยให้เป็นประโยชน์ที่สุดซึ่งไม่ใช่ใครก็ทำได้นะผมยังย้ำว่าไม่ใช่ใครก็ทำได้ลองไปดูประเทศในอาเซียนเนี่ยสถานะไม่มีใครเหมือนประเทศไทยนะครับใครจะมาเล่นบทบาทเนี้ยไม่ได้ใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่าเห็นเต้าเป็นที่ปรึกษาการเงินเนี่ยค่ะก็มีนักลงทุนทุกอาทิตย์ค่ะมีนักลงทุนมาหาตลอดว่าอยากจะลงทุนในประเทศไทยนู่นนั้นนี้อะไรเงี้ยก็ดีนะคะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นกังวลอย่างเช่นการลงทุนในโปรเจกต์มหาโปรเจกต์ Data Center เงี้ยแล้วก็เท่านั้นไม่พอก็อยากจะเรียกร้องไปยัง BOI ผ่านรายการเลยนะคะช่วยกรุณากำหนดด้วยนะคะว่า Data Center ควรจะอยู่ตรงไหนได้บ้างไม่ใช่ว่ามาอยู่ในเมืองแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆการเปิดรับการลงทุนจากภายนอกนั้นดีแต่ท่านต้องพิจารณาถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนของท่านด้วยต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงนะคะกับความเห็นที่เกี่ยวข้องกับ geopolitics ที่เกิดขึ้นมันเป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้แต่แน่นอนเกิดผลกระทบกับเราแน่นอนมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะจากกันไปนะคะขออนุญาตปิดท้ายนะคะด้วยคำพูดนะคะของท่านมหาธรรมคันธีนะคะท่านก็บอกว่าโดยส่วนตัวแล้วข้าพเจ้าไม่สงสัยเลยแม้แต่น้อยว่าใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายหากมีความหวังมีความเพียรและมีความเชื่อมั่นในตนเองแล้วย่อมจะบรรลุความสำเร็จได้เช่นเดียวกับข้าพเจ้าขอพูดว่าความเชื่อมั่นเป็นเรื่องสำคัญยิ่งหากไม่มีความเชื่อมั่นเสียแล้วไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ไม่สำเร็จขอให้ทุกท่านเนี่ยได้โปรดดำเนินตามสิ่งที่ท่านมหาตมะคันธีซึ่งท่านได้รับการขนานนามว่าเป็นบาปูจีแปลว่าบิดาแห่งประชาชาติใช่ไหมคะของอินเดียด้วยนะคะเล่มนี้พิเศษมากๆนะคะแด่นักศึกษาแต่จริงๆไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาหรอกค่ะเป็นประชาชนทุกๆคนนะคะสามารถที่จะได้รับคอมเมนต์แล้วก็จริงๆเป็นความเห็นอันทรงคุณค่าของท่านมหาตมะคันธีเป็นเครื่องหมายประดับใจให้กับพวกเรานะคะเป็น North Star ของพวกเราได้นะคะในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่เป็นเกียรติกับรายการหนังสือเล่มโปรดนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะเพื่อต้องขอเลยนะคะเป็นการสนับสนุนช่องเรานะคะให้ดำเนินต่อไปได้นะคะโปรดกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ถ้าเกิดว่าท่านชอบเนื้อหาของรายการของเรานะคะอย่าลืมนะคะคอมเมนต์ของท่านนะคะมีประโยชน์มากๆกับการพัฒนาช่องของเรานะคะและ subscribe ของท่านนะคะเพียง1ไลค์1แชร์สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดต่อไปได้นะคะแล้วก็ผลิตผลงานสร้างสรรค์คอนเทนต์ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะหนังสือเล่มโปรดในสัปดาห์หน้าจะเป็นท่านแขกรับเชิญท่านใดนั้นโปรดติดตามชมนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ